สวัสดีค่ะ My Story อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ตั้งถ่ายเอาไว้นะคะ แล้วพอดีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ เด็กลื่นถลายลงไปในน้ำตกนะคะ ลื่นถลายไปในที่เขาแบบไม่มีผู้ใหญ่ดูแลนะคะ ก็ตกอกตกใจนะคะ พอดีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความเรียบร้อยก็เอาห่วงยางเอาอะไรไปทำการช่วยเหลือนะคะ มาชมกันค่ะก็อยากจะฝากผู้ปกครองนะคะในกรณีที่พาบุตรหลานของต